จากคลิปแรกที่เปิดตัวมาเพื่อนๆก็พอจะได้เห็นไฮไลท์บางส่วนของการเดินทางเที่ยวเวียดนามในครั้งนี้กันบ้างแล้วสำหรับเอพิโซดนี้เรามาจัดเต็มสาระความสนุกความบันเทิงกันต่อเลยครับสำหรับทริปเวียดนามครั้งนี้เราเดินทางกันในช่วงวันที่10-13 กุมภาพันธ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเป็นการพาน้องๆไปเที่ยวเพื่อให้กำลังใจหลังจากที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมาตลอดช่วงปีที่ผ่านมาเราไปด้วยกันทั้งหมด6คนครับเวลาประมาณ 14.00 น.พวกเราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิครับโหลดกระเป๋าสัมภาระรับตั๋วเครื่องบินและผ่านกระบวนการตรวจเช็คของตม.ก็มารอนั่งขึ้นเครื่องที่เวลาประมาณ 16 นาฬิกาครับวันนี้เราโดยสารไปกับเครื่องบินของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ครับใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงก็มาถึงสนามบินนอยไบประเทศเวียดนามกันแล้วครับเป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นหลังจากนั้นก็รับกระเป๋าสัมภาระคณะทัวร์ก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปรับประทานอาหารค่ำด้วยกันเป็นมื้อแรกเลยครับของการมาเยือนเวียดนามในครั้งนี้ออกเดินทางต่อโดยรถทัวร์เพื่อไปพักที่จังหวัดลาวกายครับระยะทางจากฮานอยไปก็ประมาณ260กิโลเมตรได้ใช้เวลาการเดินทางคาดว่าน่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงสำหรับลาวกายนั้นเป็นจังหวัดในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนามมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและมีพรมแดนติดกับเมืองเหอโขมณฑลยูนนานของประเทศจีนครับและแล้วหลังจากหลับตื่นมาประมาณร่วม4 ชั่วโมงก็มาถึงดุกฮุยแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาของจังหวัดลาวกายแล้วครับเวลาท้องถิ่นก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าและคืนนี้เราจะพักที่นี่กันครับอากาศภายนอกกำลังเย็นสบายเลยครับอุณหภูมิน่าจะประมาณ15 องศาได้นั่งรถมาไกลขนาดนี้ก็ได้เวลานอนพักฟื้นฟูร่างกายเรียกเอาความสดใหม่กลับมาไว้ลุยพรุ่งนี้กันดีกว่าตื่นมาอากาศดีๆตอนเช้ากันครับเดินดูอาหารเช้าสไตล์เวียดนามและนั่งจิบกาแฟดำร้อนๆจนมันคืออะไรมันคืออะไรมันกินยังไงกินกับอะไรพี่ก็สงสัยหนูก็สงสัยพี่ก็สงสัยWhat result แล้วก็ไปต่อกันเลยครับเราจะไปที่เมืองซาปาซึ่งจะอยู่ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ30 กิโลเมตรเดินทางก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครับสำหรับเมืองซาปานั้นเป็นเมืองเล็กๆท่ามกลางหุบเขาในจังหวัดลาวกายที่ทำให้ที่นี่เนี่ยมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นตลอดทั้งปีก็เพราะว่าด้วยลักษณะของภูมิประเทศและภูมิอากาศนี่แหละครับจึงเป็นเมืองที่เหมาะกับการเพาะปลูกทำพวกพืชผักเมืองหนาวคล้ายๆกับภาคเหนือของไทยครับและก็ยังเป็นดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งหุบเขาที่มีความหลากหลายของชาติพันธุ์มากที่สุดในประเทศเวียดนามด้วยครับที่ซาปาเนี่ยเริ่มเป็นเมืองแห่งการพักผ่อนก็เพราะว่าในตอนที่ฝรั่งเศสปกครองเวียดนามอยู่ในขณะนั้นเขาได้มาสร้างสถานที่พักผ่อนบนเทือกเขาแห่งนี้ขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2465 หรือคริสต์ศักราช 1922 และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวต่างชาติมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดเป็นประจำเพราะว่าที่นี่อากาศดีและเงียบสงบจึงเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักท่องเที่ยวในปัจจุบันครับที่นี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนอกจากบรรยากาศที่ดีแล้วบรรดาชาวเขาที่ตั้งรกรากอยู่บริเวณนี้ก็มีวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากเลยครับพื้นที่ซาปามันจะเต็มไปด้วยนาขั้นบันไดท่ามกลางที่ลาดเชิงเขาลักษณะการทอดตัวของเทือกเขาเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์มากนอกจากนี้ก็ยังมีภูเขาฟานซีปันครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีนด้วยสำหรับวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นเที่ยวที่โมอาน่าคาเฟ่เป็นที่แรกครับค่าตั๋วเข้าจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 เวียดนามดองต่อคนนะครับเราจะได้น้ำ1 ขวดด้วยครับสำหรับตั๋วนี้สำหรับโมอาน่าคาเฟ่นั้นเป็นคาเฟ่ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่และกว้างขวางมากเลยนะครับมีการสร้างไฮไลท์ของที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เนี่ยมารวมกันไว้ให้เราได้ถ่ายรูปแบบเสิร์ฟพร้อมกับบรรยากาศที่สุดฟินมากเพราะว่ามันโอบล้อมด้วยภูเขาครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจุดถ่ายภาพที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่ให้ดูกันครับเริ่มต้นที่รูปปั้นโมอาน่าเลยครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีบันไดมือที่เราสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้มีประตูสวรรค์นะครับตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่คนมักจะมาถ่ายกันเลยนั่งสวิงบนชิงช้าการเล่นเปียโนท่ามกลางบรรยากาศที่ฟิลธรรมชาติ360เลยครับ
โซนที่เทควิวจากมุมสูงบนต้นไม้แบบนี้เลยครับและที่อื่นๆให้เราได้เดินถ่ายรูปอีกค่อนข้างหลายจุดเลยแหละซึ่งพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับสายถ่ายภาพเนี่ยในวันที่ผมไปเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างเปิดเลยครับอากาศหนาวนะแต่แดดแรงไปนิดนึงแต่ก็ยังได้เก็บภาพสวยๆมาฝากได้ครับตามที่เห็นนี่แหละออกจากโมอาน่าคาเฟ่มาแล้วนะครับเราจะมาต่อกันที่หมู่บ้านกัดกัดครับสำหรับหมู่บ้านกัดกัดนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคนี้เลยครับชาวบ้านเนี่ยเป็นชาวม้งดำที่มีวิถีชีวิตบนภูเขานะครับใครที่ต้องการมีประสบการณ์ในการเดินเขาพร้อมกับได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่นี่ตอบโจทย์มากหมู่บ้านกัดกัดล้อมรอบไปด้วยนาข้าวแบบขั้นบันไดบนภูเขามีเนินเขาที่เขียวละลานตาของต้นไม้มากเลยครับแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติและก็มีน้ำตกที่สวยงาม ที่ไหนพี่เรามาถึงหมู่บ้านอะไรนะแก๊สคัดแคท นี่ไงมันเหมือนกัดเลยชัดๆเลยเดี๋ยวว่ากระซื้อจัด ไม่กับความ นี้หรอก็แสดงว่าร้านต่อไปต้องมีใช่ไหมหมู่บ้านกัดอยู่ห่างจากเมืองซาปาประมาณ3กิโลครับทำให้เดินทางได้สะดวกมากเลยครับจัดว่าเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมาและเช็คอินให้ได้เลยราคาค่าตั๋วที่จะเข้าชมหมู่บ้านกัดเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 150,000 ดองและถ้าสำหรับเด็กก็จะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ดอง อันนี้เรากำลังจะเดินไปดู อะไรเดี๋ยวเขาบอกว่าไกลสุดคือน้ำตกจริงมีคอหมูย่างด้วยแล้วไปทำตกต่อที่หมู่บ้านกัดมีข้าวหมูย่างเมื่อมาถึงด้านหน้าหมู่บ้านจะเจอเคาน์เตอร์ขายตั๋วเล็กๆก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านครับพอจ่ายค่าตั๋วแล้วเนี่ยเราจะได้รับแผนที่ซึ่งจะบอกถึงรายละเอียดสถานที่ท่องเที่ยวและการเดินทางรวมถึงเวลาการแสดงของคนในท้องถิ่นเราสามารถเข้าชมหมู่บ้านได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มเลยครับพี่จมแน่นอนไม่ใหญ่นี่พี่จมแน่นอนจมหลายไม่ใหญ่จมแปลว่าอย่างหลังจากที่เดินมาเหนื่อยๆก็เติมพลังกันหน่อยดูเมนูกันดีกว่าจริงๆเขามีอะไรขายที่มากกว่ากาแฟนะครับสั่งอะไรไปอเมริกาโน่ร้อน2 แก้วใช่ปกติกินเย็นนะแต่อากาศก็ค่อนข้างเย็นตรงนี้แต่ถึงจะเย็นยังไงเราก็เดินมาจนร้อนแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วต้องเดินไปอีกนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยละไม่รู้จะกลับแม่งเริ่มไกลอ่ะจะกลับขึ้นได้หรือเปล่าใช่ขากลับตอนเดินขึ้นเนี่ยจะจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปก็รู้สึกกลัวเสียงเดินเองน่าจะปลอดภัยกว่าไม่รู้ว่าพี่รถปลอดภัยว่าวิ่งเร็วชิบหายแล้วไหนลองรีวิวหน้าตาแบบว่าสาวเวียดนามที่ผ่านเห็นมาเป็นยังไงบ้างจุดเด่นของเขาหุ่นจะค่อนข้างลีนใช่จะไม่ค่อยเห็นคนอ้วนสักเท่าไหร่แล้วก็พอแต่งตัวผมว่าน่ารักดีนะแต่งตัวขึ้นแต่งตัวน่ารักแต่งตัวขึ้นโดยเฉพาะชุดแดงที่ถ่ายรูปเมื่อสักครู่เนี่ยค่อนข้างขึ้นมากเลยผิวพรรณค่อนข้างละเอียดเนื่องจากอากาศเขาหนาวอยู่บนที่สูงถ้าเป็นภาคเหนือกัดที่เขียนว่าแคทอ่ะเซ็งคิงก็สั่งอเมริกาโน่ร้อนมาคนละแก้วนะฮะเอาเลยเดี๋ยวจะรีวิวด้วยที่กลิ่นหอมอีกแล้วกลิ่นหอมเหมือนกาแฟที่โรงแรมเมื่อเช้าเลยกลิ่นเดียวกันคือกลิ่นนำเลยอะฮะมันเป็นกลิ่นมะพร้าวเขาบอกว่าผสมมะพร้าวอารมณ์มาแล้วอารมณ์มะพร้าวเลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้มะพร้าวหรือเปล่าแต่ว่ากลิ่นนี้นำมาก่อนแต่ร้านนี้รสชาติจะค่อนข้างเข้มกว่าที่โรงแรมเมื่อเช้าความตื่นตัวก่อนจะเดินทางต่อนี่คืออ่านว่าอะไรครับผมดงดุยโถชิมเขาชอบที่สูงครับผมคนนี้เฮิร์ตฟ้าโอฮาดากาสำหรับกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดก็คือถ้ามาถึงหมู่บ้านแล้วเนี่ยเราต้องเดินเยี่ยมชมหมู่บ้านตามเส้นทางของหมู่บ้านจนลงไปถึงน้ำตกให้ได้ครับเราจะเจอน้ำตกกัดอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆเราก็จะได้พบปะพูดคุยกับคนในท้องถิ่นไปด้วยเท่ากับว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวบ้านซึ่งจะมีการให้ลองสวมใส่ชุดของชาวเขาเผ่ามงหรือว่าเราเนี่ยจะเข้าเยี่ยมหมู่บ้านดั้งเดิมของคนในท้องถิ่นได้
หรือจะเป็นการชิมอาหารลองชิมไวน์ซึ่งเรียกว่า Happy Water ของชาวบ้านทำเองนะครับที่นี่หรือจะซื้อของที่มีขายตลอด2ข้างทาง แกขายแต่แมวเพราะแคท อากาศที่นี่ไม่ร้อนครับรับรองว่าถ้าเราได้เดินไปจนถึงน้ำตกกัดกัดเนี่ยคุ้มแน่นอนสำหรับน้ำตกกัดกัดจะมีอีกชื่อว่าน้ำตกเทียนซาหรือเทียนซาวอเตอร์ฟอลครับใกล้กับน้ำตกกัดกัดจะมีการแสดงพื้นบ้านให้นักท่องเที่ยวเข้าชม9 รอบฟรีตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นและที่น้ำตกเนี่ยเราก็จะได้เห็นกังหันน้ำขนาดยักษ์ซึ่งทำจากไม้ไผ่กังหันเหล่านี้นะครับใช้พลังน้ำในการนวดข้าวโพดและก็พวกธัญญาหารอื่นๆและแล้วเราก็ออกจากหมู่บ้านกัดกัดมาครับก็เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยครับเราจะไปพิชิตยอดเขาฟานซีปัดนะครับวันนี้โดยการนั่งรถไฟสายสีแดงนะครับที่เขาเรียกว่าสายเมืองหัวเนี่ยนะครับที่ซาปาสเตชันจะอยู่ตรงตึกซันพลาซ่านะครับชั้น1สำหรับค่าตั๋วไปกลับเนี่ยก็จะอยู่ที่ 150,000 ดองเขาจะไม่แยกขายนะครับเราจะนั่งจากสถานีซาปาสเตชันไปลงที่สถานีเมืองหัวที่ซันเวิลด์ฟานซิปันเลเจนด์และจากนั้นเนี่ยก็จะเดินต่อไปขึ้นกระเช้าหรือที่เรียกว่าเคเบิลคาร์เนี่ยที่สถานีซาปาเคเบิลคาร์สเตชันนิกเนมของเขาก็คือวงเหรียญสเตชันจากซาปาสเตชันนะครับไปจนถึงซันเวิลด์ฟานซิปันเลเจนด์นะครับก็จะเป็นระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรได้เดินทางก็ใช้เวลาจากจุดนี้ไปก็5 นาทีครับซึ่งระยะทางนี่ครับสังเกตไหมครับว่าเราจะเห็นว่าเราได้สัมผัสกับความงามของธรรมชาติ2 ข้างทางมากเลยครับมีการทำนาแบบขั้นบันไดวิวทุ่งต่างๆโอ้โหก็อย่างที่เห็นเลยครับหลังจากลงรถไฟมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเดินต่อใน Sun World Fansipan Legend เพื่อไปขึ้นสถานีกระเช้าซาปานะครับในตึกที่จะขึ้นกระเช้าเนี่ยเขาก็จะมีร้านขายของที่ระลึกและขายของฝากด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับที่เห็นคนเยอะๆอย่างเงี้ยวันเนี้ยเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดตรุษจีนพอดีคนต่อแถวเยอะมากครับค่อนข้างแน่นเลยสำหรับค่าตั๋วขึ้นกระเช้านะครับก็จะเป็นแบบไปกลับเขาไม่ขายแยกนะครับสำหรับราคาตั๋วของผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 800,000 ดองนะครับส่วนตั๋วเด็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ 550,000 ดองถ้าเป็นวันหยุดก็จะบวกเพิ่มไปอีก 50,000 ดองต่อคนครับได้เวลานั่งกระเช้าไฟฟ้ากันแล้วครับเราจะไปยอดเขาฟานซีปันกันสูงสุดในภูมิภาคอินโดจีนครับสำหรับกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นกระเช้าไฟฟ้าแบบ3 สายนะครับจะแบบไม่มีการหยุดพักระหว่างทางอะไรทั้งนั้นนะครับความจุจะจุได้ที่ประมาณ 30-35 คนมีความยาวจากสถานีซาปาสเตชันจนถึงสถานีฟานซิปันสเตชันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 6.3 กิโลเมตรได้สำหรับความแตกต่างของความสูงระหว่าง2 จุดนะฮะของจุดที่บนฟานซิปันกับจุดตรงซาปาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,410 เมตรตอนที่นั่งอยู่บนกระเช้านะครับเราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติปนไปกับวิถีชีวิตการทำเกษตรแบบขั้นบันไดซึ่งเป็นวิวที่แบบโอ้โหเกินบรรยายจริงๆครับได้เห็นวิวของเทือกเขาฮวงหลินเซินนะครับและหุบเขาเมืองหัวซึ่งเป็นธรรมชาติที่มันสร้างมาได้อย่างลงตัวเลยครับจากจุดนี้เราใช้เวลากันประมาณ20 นาทีครับก็มาถึงสถานีกระเช้าฟานซีปันแล้วครับก่อนลงจากกระเช้าเนี่ยผมแนะนำเลยว่าควรเตรียมตัวใส่เสื้อกันหนาวเสื้อกันลมถุงมือหมวกไหมพรมให้พร้อมเลยครับออกจากกระเช้ามาเราก็จะเจอร้านขายของมากมายเลยครับมีทั้งศูนย์อาหารร้านขายกาแฟเครื่องดื่มขนมปังต่างๆเราจะเดินขึ้นบันไดและออกไปข้างนอกทางด้านบนกันครับและสัมผัสแรกที่เจอนะครับก็คืออากาศที่หนาวเย็นมากลมพัดแรงมาปะทะตัวครับตอนนี้ถ้าตั้งหลักไม่ดีนี่ลมเอาได้ง่ายๆเลยครับโอ้โหเห็นแล้วขาวๆเมื่อกี้วะเนี่ยตายแล้วกูฝันร้ายแน่เลยคืนนี้จะสังเกตเห็นลานกว้างนะครับที่มองเห็นก็จะเป็นหอระฆังนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือพอเดินขึ้นบันไดไปก็จะผ่านซุ้มประตูครับคล้ายๆซุ้มประตูวัดขึ้นไปอีกนิดนะครับเราก็จะเจอกับสถานีรถไฟซึ่งจะเป็นของรถไฟสายฟานซีปันนะครับเพื่อจะใช้เจ้ารถไฟเนี่ยขึ้นไปที่ยอดเขาฟานซีปันกันครับสำหรับการพิชิตยอดเขาฟานซีปันเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2 วิธีครับอย่างแรกเลยก็เจ้ารถไฟนี่แหละครับท่านสามารถนั่งรถไฟโมโนเรลขึ้นไปสำหรับคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับอันนี้ขาขึ้นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2 นาทีนะครับรถไฟโมโนเรลเนี่ยรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง60 คนเลยนะครับค่าตั๋วขาขึ้นนะครับอยู่ที่ 150,000 ดองส่วนขาลงนะครับอยู่ที่ 120,000 ดองซึ่งแน่นอนครับผมไม่เลือกทางนี้ครับเพราะว่าอยากจะชาเลนจ์ตัวเองอีกทางหนึ่งก็คือการเดินขึ้นบันได600 ขั้นนะครับซึ่งวิธีนี้จะใช้เวลาเดิน
ไม่เกิน 30 นาทีแต่ตัวเลือกนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีและที่สำคัญสภาพอากาศในวันนั้นเนี่ยก็ต้องดีด้วยครับถึงจะสามารถขึ้นได้ซึ่งแน่นอนครับผมเลือกวิธีนี้เพราะว่าอยากจะชาเลนจ์ตัวเองดึงศักยภาพร่างกายและความแข็งแรงของสุขภาพที่เตรียมตัวมาว่าวันนี้จะไปรอดไหมในการเดินขึ้นไปนะครับก็จะมีทั้งบันไดชันสลับกับทางเดินลาดซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบันไดชันนะครับเราก็วิ่งกับเดินสลับกันไปครับถ่ายรูปชมวิวเพลินๆประมาณ20 นาทีก็มาถึงแล้วครับสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดครับแล้วกั้นหายใจแล้วก็สูดเข้าไปใหม่หลายๆครั้งครับกว่าจะมาถึงบอกได้เลยครับว่าค่อนข้างเหนื่อยมากเลยแต่ก็มีความสุขนะครับที่ทำได้สำเร็จดูก็รู้ครับดูจากสีหน้าเนี่ยบนยอดเขาฟานซีปันเนี่ยอากาศก็จะหนาวมากนะครับแล้วก็ลมแรงมากครับตอนนี้ดูจากผมที่ปลิวนะครับเสื้อผ้าที่ปลิวอยู่แล้วก็ในวันนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งคนเวียดนามแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันค่อนข้างเยอะครับอาจจะเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดของเขานะฮะก็คือเทศกาลตรุษจีนนั่นแหละมันต่อเนื่องกันมาภูเขาฟานซีปันนะครับอยู่ในเขตเทือกเขาฮวงเด่นเซินนะครับแล้วก็หุบเขาเมืองหัวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาฮวงเหลียนซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเวียดนามฟานซีปันเนี่ยมีความสูงที่ 3,143 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับยอดเขาฟานซีปันได้รับฉายาว่าหลังคาแห่งอินโดจีนหรือว่า Roof of Indochina ซึ่งมีความสูงที่สุดในอินโดจีนนะครับอินโดจีนก็จะประกอบไปด้วยกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามครับก็ซึ่งเป็นประเทศที่เคยเป็นอดีตอาณานิคมของฝรั่งเศสทั้งนั้นมาถึงขาลงนะครับก็เดินลงกันอย่างช้าๆชมวิวธรรมชาติและสูดอากาศเข้าเต็มปอดให้เต็มที่เหมือนขาขึ้นครับกลับมาถึงสถานีกระเช้าฟานซีปันแล้วครับเราก็จะนั่งกระเช้าจากสถานีฟานซีปันเนี่ยกลับไปที่สถานีกระเช้าซาปาที่ซันเวิลด์ฟานซีปันเลเจนด์นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต่อรถไฟสายเมืองหัวนะครับไปที่ซาปาสเตชันที่ตึกซันพลาซ่าครับกลับมาที่ตึกซันพลาซ่ากันแล้วครับระหว่างที่ออกมาเนี่ยครับเราก็จะเดินผ่านช็อปขายสินค้าต่างๆครับแล้วเราก็จะไปรับประทานอาหารค่ำกันที่ร้านอาหารในย่านนี้แหละครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จนะครับก็ได้เดินชมบรรยากาศนะครับในเมืองแถวนี้แหละครับแต่ว่าเนื่องจากว่าแบตหมดฮะเพราะว่าใช้งานหนักตลอดทั้งวันเลยก็เลยจำเป็นจะต้องหาที่ชาร์จซะหน่อยเลยถือโอกาสไปนั่งจิบไวน์นะครับแล้วเราก็มาที่ซาปาสกายวิวเรสตอรอนต์แอนด์บาร์นะครับเสียดายครับภาพมุมสูงสวยๆเราไม่ได้เก็บมาฝากเพราะว่าแบตหมดนั่นเองฮะนั่งกันชิลๆครับจิบไวน์หมดไป2 ขวดบาร์ก็ปิดพอดีครับที่นี่เขาปิด22:30นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเนี่ยปิดกี่โมงหลังจากนั้นเนี่ยผมกับตากล้องเนี่ยก็เดินลงมาดูบรรยากาศเมืองซาปาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าแบตเตอรี่พร้อมแล้วก็ตรงไปที่จัตุรัสซาปานะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าโบสถ์หินหรือว่าโบสถ์ซาปาตั้งอยู่ใจกลางเมืองซาปานี่นะครับสำหรับโบสถ์หินเนี่ยเขาก็มีประวัติศาสตร์ว่าสร้างขึ้นในปี 1895 นะครับโดยชาวฝรั่งเศสจัตุรัสนี้นะครับเวลากลางคืนเนี่ยผู้คนก็จะมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆและในวันนี้นะครับก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็จะมีทั้งคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเยอะมากเลยครับมีการแต่งตัวชุดแฟนซีมีการแสดงต่างๆบนเวทีสาวๆที่นี่นะครับแต่งตัวกันจะสาวเกาหลีเลยครับใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับหรือว่าถนนงอกคูเมนะครับก็เป็นถนนที่ค่อนข้างคึกคักครับอีกชื่อนึงเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าเวสเทิร์นสตรีทนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมาตรงนี้เยอะมากเลยร้านอาหารโรงแรมสถานบันเทิงก็เต็มไปตลอด2 ข้างทางแล้วเดินไปก็จะเจอสตรีทฟู้ดซึ่งก็จะมีขายกัน2 ข้างทางครับสามารถเลือกชิมกันได้นะครับแล้วก็ใกล้ๆก็จะมีตลาดเลิฟมาร์เก็ตตลาดกลางซาปาเลยไปหน่อยก็จะเป็นทะเลสาบซาปาครับเดินกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ยพอได้สั่งก็ไปพักที่โรงแรมเอาแรงกันดีกว่าโอเคฮิตโรดวันนี้นะครับเราจะออกเดินทางออกจากเมืองซาปากันแล้วครับต่อที่ด่านชายแดนเวียดนามจีนนะครับระหว่างทางนะครับเราก็จะเห็นวิวทะเลสาบซาปานะครับกับบรรยากาศเมืองสั้นๆมาฝากกันอีกรอบจากที่นี่ไปถึงด่านเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ40 กิโลเมตรที่ชายแดนเวียดนามจีนนี่นะครับจะเป็นการค้าระหว่างประเทศที่มีการขนส่งสินค้าข้ามประเทศกันแต่เพราะว่าวันนี้ครับเราไปในช่วงที่ด่านยังปิดก็เลยไม่ได้ข้ามไปทางฝั่งจีนนะครับเนื่องจากมาตรการโควิด-19 ของทางฝั่งจีนครับเลยได้จะเก็บภาพและก็บรรยากาศทางฝั่งเวียดนามมาฝากครับซิกเนเจอร์ของที่นี่ก็จะเป็น
เต้าหวยนี่แหละครับที่ทั้งคนเวียดนามและนักท่องเที่ยวบอกว่าอร่อยขึ้นชื่อ และราคาสบายกระเป๋าเราก็มีรีวิวจากน้องให้ได้ชมกันครับว่าเป็นยังไง คิดรสชาติเป็นไงบ้างเต้าหวย เราถึงต้องหวยบ้านเราแล้วใส่น้ำเชื่อมอ่ะพี่แล้วก็เป็นวุ้นอ่ะแล้วข้างบนท็อปปิ้งมันน่าจะเป็นเหมือนเม็ดบุกอารมณ์ประมาณเม็ดบุกเราอ่ะประมาณนั้น เต็ม10ให้เท่าไหร่ เต็ม10ถ้าราคาแค่นี้ก็ให้แบบ8 นี่ แต่อร่อยอยู่ ถ้ามาแล้วไม่ได้ลองนะครับถือว่าพลาดมาก นอกนั้นก็จะเป็นสินค้าประเภทพืชผักผลไม้ที่ชาวบ้านแถวเนี้ยปลูกไว้แล้วเอามาขายกัน ถัดจากตลาดเนี่ยครับก็จะมีวัดให้ผู้คนที่มาได้มาไหว้สักการะกันครับ เสร็จจากด่านชายแดนเวียดนามจีนไปแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อกันที่สุสานโฮจิมินห์ที่เมืองฮานอยกันครับห่างจากที่นี่ไปก็300กิโลเมตรครับกว่าจะเดินทางร่วม300กิโลเมตรมาถึงที่สุสานโฮจิมินห์นะครับก็เป็นเวลาค่ำพอดีครับก่อนเข้าไปในสุสานโฮจิมินห์นะครับก็ต้องมีการตรวจเช็คความปลอดภัยและก็สัมภาระก่อนสำหรับวันนี้นะครับเราไม่ได้เข้าไปด้านในเพื่อเคารพศพท่านอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์หรือว่าลุงโฮจิมินห์นะครับและในส่วนของพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ได้มีโปรแกรมที่จะเข้าไปก็ได้แต่เก็บบรรยากาศรอบๆตัวอาคารแล้วก็ดูกิจกรรมการใช้พื้นที่ของผู้คนในย่านนี้และบรรยากาศค่ำคืนต่างๆรอบๆสุสานเนี่ยมาฝากครับเดินเก็บภาพกันจนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะไปต่อกันที่ถนน36สายครับย่านช้อปปิ้งซื้อของฝากที่ไม่ควรพลาดครับถ้ามาถึงเมืองฮานอยถนน36สายนะครับหรือ36เฝอเฟืองเนี่ยเป็นย่านเมืองเก่าซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่13เลยนะครับแล้วก็ยังเป็นย่านหัตถกรรมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า600ปีครับชื่อของเขาเนี่ยก็มาจาก36อาชีพนี่แหละครับที่ทำการค้าบนถนนสายนี้ในอดีตเนี่ยครับจะมีการทำงานด้านหัตถกรรมต่างๆเช่นพวกเครื่องเงินผ้าไหมรองเท้าหรือแม้กระทั่งพวกของที่ระลึกต่างๆนะฮะก็จะวางขายกันนะครับตามถนนเนี่ยแล้วก็ชื่อแต่ละชื่อก็จะสอดคล้องกับชื่อของถนนแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยฮะมีการพัฒนาของเมืองทำให้อาชีพต่างๆเหล่านี้มันก็มีมากกว่า36แล้วครับก็เลยกลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งมีสินค้าเกือบทุกชนิดเลยครับคราวนี้เช่นพวกชุดกีฬาอุปกรณ์กีฬาทุกแบรนด์เลยครับอย่างเราก็ทราบกันว่า Nike เนี่ยเขามีฐานผลิตที่นี่เวลาเราซื้อของเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าชิปที่ประเทศเวียดนามนะครับอันนี้ถ้าใครที่เคยสั่งก็น่าจะรู้ก็จะมีทั้งเวียดนามทั้งอินโดแล้วแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นที่นี่เพราะที่เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นแหล่งตัดเย็บที่หลายๆแบรนด์เนี่ยใช้บริการกันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของกระเป๋าหนังรองเท้าหรืออะไรต่างๆนะฮะใช้ได้ไหมที่นี่ คึกคืนมากครับบรรยากาศกลางคืนน่าเดินเพราะว่าโอ้โหคนไทยมาค่อนข้างเยอะครับทริปนี้แล้วก็มีการออกมาใช้ชีวิตตอนกลางคืนเราก็จะได้เห็นแสงสีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสาวๆตอนกลางคืนนี่ผมว่าสวยกว่าตอนกลางวันนะใช่คุณได้เห็นแล้วกันต่างชาติก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับที่มาที่นี่เดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไม่ไปร้านตัดผมหรอ อยากไปเหมือนกันแต่กลัวไม่สวยเท่าเวียดนามใต้กลัวสรุปไม่ไปดีกว่ากลัวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือร้านกาแฟนี่แหละครับมีการเปิดให้บริการเข้าไปนั่งดื่มลิ้มลองรสชาติกาแฟสไตล์คนเวียดนามกันหลายร้านมากเลยครับมีทั้งแบบคาเฟ่และร้านกาแฟแนวแผงลอยหลังจากเดินมาเหนื่อยๆเนี่ยก็อยากจะหยุดพักนั่งชิมกาแฟกับคุณตากล้องซะหน่อยฮะแล้วก็มองหาร้านแล้วก็เข้าไปร้านนี้ฮะคองคาเฟ่เป็นร้านกาแฟสไตล์เวียดนามครับก่อนเข้าไปเนี่ยก็เจอเพื่อนร่วมทริปก็เลยชวนมานั่งดื่มด้วยกันซะเลยสำหรับคองคาเฟ่นะครับเป็นกาแฟที่พนักงานเนี่ยเขาแต่งชุดทหารเวียดกงสีเขียวนะฮะธีมของร้านเนี่ยเป็นแนวเวียดนามโบราณเมนูเด่นก็จะเป็นการใช้
มะพร้าวหรือว่าโยเกิร์ตเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นผสมกับกาแฟโกโก้หรือว่าน้ำผลไม้และสำหรับเมนูที่ผมสั่งนะครับก็เป็นฮอตอเมริกาโน่อีกเช่นเคยครับคืออยากจะลองดูครับว่ากาแฟของร้านกาแฟแต่ละที่ได้ลองดื่มมาเนี่ยรสชาติมันมีความเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงนะครับเรามาลองชิมกันเลยครับคือรสชาติมีความเหมือนกันครับก็คือในเรื่องของความเข้มของกาแฟน่าจะเป็นสายพันธุ์โรบัสต้านะตรงนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยที่ผมทราบมาเนี่ยคือคนเวียดนามเนี่ยครับเขาจะนิยมดื่มกาแฟกันมากเลยฮะซึ่งเหตุผลเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาผลิตกาแฟเนี่ยได้เป็นอันดับ2ของโลกนะฮะรองจากบราซิลเนี่ยจะเป็นที่1ส่วนสายพันธุ์ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยผลิตได้ก็จะเป็นสายพันธุ์โรบัสต้าเนี่ย 97% เลยแหละที่เหลืออีก 3% ก็จะเป็นอาราบิก้าร้านกาแฟในแต่ละที่นะฮะใช้เมล็ดกาแฟที่ผลิตได้ในประเทศและก็เอามาทำขายกันเนี่ยนะครับซึ่งมองว่ามันจะไม่ยุ่งยากในเรื่องของการนำเข้าและอีกอย่างเนี่ยโดยหลักของดีมานด์ซัพพลายเนี่ยมันมีซัพพลายที่เยอะมันจะทำให้ต้นทุนที่ดีขนาดร้านกาแฟดังเนี่ย Starbucks เนี่ยซึ่งว่ากันว่าเป็นแบรนด์ระดับ global เนี่ยฮะอย่าต้องยอมแพ้ไปเลยอันนี้คอนเฟิร์มจากประสบการณ์ตัวเองนะฮะที่มาเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมมาเนี่ย Starbucks ยังมีนะฮะปีนั้นก็ปี 2017 ได้แต่ว่ามาถึงปีนี้แล้วเนี่ยไม่เจอแล้วครับเพราะว่าก็หาดื่มอยู่เหมือนกันก็ไม่เจอก็แสดงว่าขนาดแบรนด์ระดับที่เป็น global อย่าง Starbucks เนี่ยยังต้องถอยให้เลยครับเพราะว่าเขามีความเป็นชาตินิยมด้วยแหละส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะด้วยว่าเนื่องด้วยเขากินกาแฟที่เข้ม Starbucks เนี่ยน่าจะเป็นแนวอาราบิก้าซะส่วนมากก็คนที่กินกาแฟเข้มก็กินโรบัสต้าก็จะโอเคกว่าเป็นเหตุผลหนึ่งนะผมว่าออกจากคลองคาเฟ่กันมาแล้วครับผมก็จะหาแวะซื้อของฝากไปฝากเพื่อนๆที่ไทยกันหน่อยครับแต่แน่เอาอีกแล้วฮะคุณตากล้องนี่เผลอไม่ได้ฮะน้องๆเนี่ยคงจะไปสะดุดตาเขานะครับน้องๆยิ้มหวานเลยฮะแหมคืออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่ผ่านมานี่ก็หลายช็อตแล้วนะแต่ว่าอาจจะตัดไปไม่ได้เห็นนะแต่ช็อตนี้ขอเอามาโชว์หน่อยแล้วกันนะฮะไปดูของฝากไม่ใช่มาดูสาวครับลักษณะของตลาดที่ผมเดินนะฮะก็คล้ายตลาดนัดนะฮะเป็นลักษณะเหมือนถนนคนเดินนะฮะที่มีของขายแบ่งเป็นซอยๆแล้วก็จะมีล็อกต่างๆนะฮะให้เดินเข้าไปดูแล้วก็เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยฮะเดินดูไปต่อราคาไปสิ่งที่ผมพบอย่างนึงฮะก็พ่อค้าแม่ค้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีเลยแหละครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่วางแผนจะเดินทางมาที่นี่ครับรับรองได้ว่าพูดคุยกันได้อย่างเข้าใจแน่นอนครับถึงไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะพยายามสื่อสารจนเราเข้าใจเองได้ของฝากแล้วก็มาต่อที่ลานลีลาศกันเลยครับเพลิดเพลินกับอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ดูไปแล้วก็ได้แต่ยิ้มไปด้วยตามภาพเลยครับกลับจากถนน36สายมาแล้วนะครับผมก็มาสั่งลาคือสุดท้ายกับพวกน้องๆครับในกรุงฮานอยกันเรามาชิมกันว่าชาเขียวที่เนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงบ้างนะฮะชาเขียวนะฮะบอกให้เป็นชาเขียวหมดไปจำนวนหลาย10กระป๋องฮะดื่มคู่กับแก้มสไตล์เวียดนามโอ้ยราตรีสวัสดิ์คืนนี้ครับหวานที่ห้องอาหารเช้าที่โรงแรมครับก่อนออกเดินทางไปสนามบินนอยบายเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับไทยครับเดินดูช็อปที่สนามบินและซื้อของฝากที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับจบไปแล้วครับสำหรับทริปเวียดนามเหนือฮานอยเหล่ากายซาปาฟานซีปัน4 วัน 3 คืนสำหรับทริปนี้มีค่าใช้จ่ายของทริปต่อคนอยู่ที่ 12,990 บาทรวมค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าที่พักค่าโรงแรมค่าเดินทางทั้งหมดในประเทศเวียดนามค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับค่าอาหารทุกมื้อยกเว้นว่าในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยที่เราต้องการซื้อทดลองเองสำหรับค่าตั๋วต่างๆตั้งแต่เข้าโมอาน่าคาเฟ่หมู่บ้านกัดนั่งรถไฟโมโนเรียลสายเมืองหัวเพื่อไปขึ้นกระเช้าที่ซันเวอร์ฟานซีปันเลเจนด์ไปกลับนะครับนั่งคาร์เคเบิลขึ้นไปฟานซีปันไปกลับก็รวมอยู่ในทริปทั้งหมดครับค่าเงินเวียดนามดองนะครับคิดแบบลงตัวง่ายๆที่150 บาทแลกได้ 100,000 เวียดนามดองผมว่าแลกไปประมาณ2 ล้านเวียดนามดองเนี่ยก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ 3,000 บาทก็ถือว่าเพียงพอครับสำหรับจับจ่ายลิ้มลองอาหารและเครื่องดื่มท้องถิ่นอาจจะเหลือมาซื้อของฝากเลยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับฝากกดติดตาม
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องบีนาราของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานให้รับชมครั้งต่อไปด้วยนะครับแล้วคอยติดตามดูกันครับว่าเอพิโซดหน้าเนี่ยเราจะพาไปหาประสบการณ์กันที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับเลิฟครับ Been Around You're tired of being so tired. You damn sure ain't